อาการไอเป็นปฏิกิริยาของร่างกายที่เกิดขึ้นเมื่อต้องการขับสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคที่ระคายเคืองทางเดินหายใจออกไปเกิดได้จากหลายสาเหตุอาจจะเป็นภูมิแพ้เช่นแพ้ฝุ่นควันสารระคายเคืองต่างๆหรือเกิดจากการอักเสบและติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจที่พบบ่อยๆก็คืออาการของไข้หวัดซึ่งมีอาการทั้งไอเจ็บคอระคายคอแล้วก็มีเสมหะอาการเจ็บคอนั้นเป็นอาการที่เกิดการระคายเคืองในลำคอโดยมักมีอาการแย่ลงและส่งผลให้กลืนอาหารและน้ำได้ลำบากซึ่งสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของอาการเจ็บคอก็คือการติดเชื้อไวรัสอย่างไข้หวัดธรรมดาหรือไข้หวัดใหญ่และในบางครั้งอาจมีอาการไอและเสมหะและเป็นไข้ร่วมด้วยมาดูวิธีบรรเทาอาการไอและเจ็บคอด้วยตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติ 1. การกลั้วคอด้วยน้ำเกลือจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำคอลดอาการบวมกำจัดเสมหะโดยเตรียมน้ำอุ่น1 แก้วใช้เกลือประมาณครึ่งช้อนชาจะเป็นเกลือโซเดียมต่ำเกลือหิมาลัยหรือจะเป็นเกลือสำหรับปรุงอาหารก็ได้คนให้เกลือละลายให้หมดและนำไปกลั้วปากบ่อยๆแต่ไม่ควรกลืนน้ำเกลือลงคอและห้ามใช้เกลือมากจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้เยื่อบุลำคอแห้งได้การกลั้วปากด้วยน้ำเกลือบ่อยๆนั้นเป็นวิธีทำความสะอาดภายในลำคอที่ทำได้ง่ายและช่วยประหยัดเงินโดยวิธีนี้อาจจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำคอลดอาการบวมกำจัดเสมหะอีกทั้งยังช่วยลดอาการระคายเคืองที่เกิดจากเสมหะในลำคอได้ในระหว่างวันให้ดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ลำคอลดอาการคอแห้งและระคายเคืองที่สำคัญยังช่วยให้ร่างกายกำจัดเชื้อและเสมหะได้ง่ายขึ้นอีกด้วย 2. ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งจะช่วยลดอาการไอขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอโดยเตรียมน้ำร้อน1 ถ้วยถ้าชอบข้นๆก็ครึ่งแก้วก็พอน้ำมะนาว1 ลูกน้ำผึ้ง2 ช้อนโต๊ะเกลือเล็กน้อยผสมเข้าด้วยกันและนำมาจิบบ่อยๆหรือจิบเวลาที่ไอจะช่วยรักษาอาการเจ็บคอได้เนื่องจากในน้ำมะนาวนั้นมีกรดอินทรีย์หลายชนิดจึงมีรสเปรี้ยวซึ่งจะกระตุ้นให้มีการขับน้ำลายทำให้ชุ่มคอจึงช่วยลดอาการไอขับเสมหะในน้ำมะนาวนั้นยังมีกรดซีตริกและวิตามินซีในปริมาณที่สูงซึ่งมีฤทธิ์ช่วยลดไข้ลดอาการกระหายน้ำยังเพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายอีกทั้งวิตามินซียังมีส่วนในการเสริมภูมิคุ้มกันและช่วยป้องกันหวัดได้ดีอีกด้วยน้ำผึ้งนั้นมีคุณสมบัติในการต้านแบคทีเรียและอาจช่วยบรรเทาอาการเจ็บคออันเนื่องมาจากการติดเชื้อแบคทีเรียได้ 3. การดื่มน้ำขิงช่วยแก้เจ็บคอมากแก้ไอและช่วยขับเสมหะโดยเตรียมน้ำร้อน1 ถ้วยขิงแก่สดประมาณ1 หัวแม่มือหรือจะเป็นขิงผง1 ซองเลือกแบบไม่มีน้ำตาลนำขิงมาปอกเปลือกและล้างให้สะอาดและนำมาหั่นใส่ในน้ำร้อนคนให้ขิงละลายกับน้ำร้อนสักพักใส่น้ำมะนาว1 ลูกเกลือเล็กน้อยคนให้ละลายผสมเข้าด้วยกันแล้วนำมาจิบบ่อยๆหรือจิบเวลาที่ไอจะช่วยรักษาอาการเจ็บคอได้ขิงนั้นมีรสเผ็ดหวานแก้อาเจียนแก้ไอแก้เจ็บคอและช่วยขับเสมหะได้ดีถ้าหากมีเสลดติดหลอดลมมากๆขิงก็จะเป็นตัวช่วยในการขยายหลอดลมและขับของเหนียวข้นๆออกมาได้ขิงยังช่วยบรรเทาอาการไอแห้งๆเนื่องจากมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบและยังช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้วิงเวียนได้ดีอีกด้วยการดูแลตัวเองในช่วงที่คุณมีอาการไอและเจ็บคอนั้น 1. ควรเลือกรับประทานอาหารอ่อนๆไม่ควรทานอาหารมันหรือทอดหรือรสจัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการระคายเคืองคอ 2. ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพราะสาเหตุที่ทำให้ร่างกายติดเชื้อจนเกิดอาการเจ็บป่วยได้ก็คือระบบภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำลงซึ่งเกิดจากการนอนดึกบ่อยๆหากมีอาการไอและเจ็บคอเป็นระยะเวลานานกว่า1 สัปดาห์แนะนำควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาหาสาเหตุต่อไปกดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ